สวัสดีครับพวกกระช่อง AN อีกแล้วนะครับนะวันนี้มาชวนเพื่อนๆกันเลยนะครับนะมาทำประตูบานเปิดแบบ2ด้านนะครับแบบโมเดิร์นนะครับนะโดยใช้เหล็กกาบาไนท์นะครับนะตัวนี้เนี่ยแข็งแรงเลยครับแข็งแรงทีเดียวเลยล่ะใช้งานได้ดีนะครับนะใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับทำยังไงบ้างขั้นตอนเป็นยังไงตามผมมาเลยครับคือของเก่าเนี่ยพ่อทำไว้นะครับนะทำไว้ครึ่งหนึ่งนะครับนะแต่เป็นประตูแบบธรรมดานะครับเป็นประตูแบบไม่ได้มีพับมีอะไรนะฮะแกทำแบบง่ายๆของแกนะครับนะก็แต่เป็นเหล็กหนานะครับเหล็กคมหนาคราวนี้ก็เลยไม่ต้องมาทำเพิ่มอีกฝั่งหนึ่งนะให้มันเป็นประตูที่สมบูรณ์นะครับนะก็เริ่มด้วยการตัดเหล็กเลยครับใช้เหล็กเสานะ3x3นะครับตัวนี้ใช้เหล็กกาบาไนท์นะครับทาสีนิดหน่อยก็โอเคแล้วครับการสนิมได้นะฮะเพราะว่าตั้งอยู่กลางแจ้งนะครับใครจะใช้เหล็กดำก็ได้นะครับนะฮะถ้าเหล็กดำก็ต้องทาการสนิมเยอะๆหน่อยนะฮะทีนี้สังเกตดูนะครับผมจะตัดเหล็กข้ออ้อยนะครับเป็นท่อนสั้นๆนะฮะเอาไว้ทำอะไรเอาไว้สำหรับเป็นตัวยึดนะครับยึดเสากับปูนนะฮะต้องเชื่อมติดไปด้วยนะครับเนี่ยเชื่อมไปเลยครับเชื่อมเหล็กกาบาไนท์จะลำบากนิดนึงเพราะว่ามันจะไม่ค่อยติดนะครับมันจะเชื่อมยากกว่าเหล็กดำนะฮะก็เอาเหล็กตัวเนี้ยเหล็กที่ตัดเป็นสั้นๆเนี่ยนะครับนะมาเชื่อมไว้นะครับเชื่อมไว้ทำอะไรเพื่อให้เป็นตัวยึดนะครับเป็นตัวยึดกับปูนนะที่เราจะเทลงไปนะครับนะเพื่อมีตัวนี้เป็นช่วยยึดนะครับช่วยยึดเสริมอีกทีหนึ่งนะครับนะถ้าเฉพาะเหล็กเปล่าๆเหล็กเป็นเสาเลยมันจริงๆแล้วมันก็อยู่นะครับนะแต่มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะอาจจะมีโยกมีอะไรได้บ้างนะนิดๆหน่อยๆนะครับผ่านการเวลาไปนะมันอาจจะโยกได้อะไรได้นะครับนะแต่ถ้าใส่ตัวนี้ไปเนี่ยมันจะโยกมันก็ต้องโยกทั้งปูนเลยแหละครับนะคือมันจะยึดกับปูนเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยนะครับนะจากนั้นเราเชื่อมตัวหูนะครับนะก็ตัดเหล็กก่อนเลยนะครับนะตัดเหล็กตอนนี้ทำประตูนะครับนะทำประตูอีกฝั่งนึงนะใช้เหล็ก1x1นะครับนะเหล็กกาบาไนท์นะ1x1หนานี่รู้สึกว่าจะ 1.5 ครับนะไอการที่เลือกเหล็กหนาเหล็กบางนะครับเหล็กหนาเนี่ยมันจะเชื่อมง่ายกว่านะมันจะไม่ค่อยทะลุไม่ค่อยนั่นนะครับแต่ถ้าเหล็กบางถ้าเชื่อมถนัดแล้วนะก็เหล็กบางก็ได้ครับเราเชื่อมตัวหัวบานพับเนี่ยนะครับนะหัวเหล็กเนี่ยนะครับเราก็ต้องแต้มที่ตัวหัวมันนะครับนะไม่ได้แต้มที่เหล็กกล่องนะถ้าแต้มที่เหล็กกล่องเนี่ยมันอาจจะทะลุได้นะครับแต้มจากตัวหนาลงไปบางนะสังเกตดูนะครับผมจะแต้มตัวหนาก่อนนะแต้มจากหนานะครับแล้วไล่น้ำเหล็กนะให้ไล่น้ำเชื่อมนะครับนะให้ลงไปตัวบางนะครับถ้าทำแบบนี้มันจะโอกาสทะลุมันจะน้อยนะครับเชื่อมตัวนี้เนี่ยต้องคอยหมุนด้วยนะครับนะระวังมันติดนะเสร็จแล้วผสมปูนกับทรายครับแล้วก็หินด้วยนะครับนะจริงๆหินเติมทีหลังก็ได้นะครับนะแล้วก็รดน้ำเลยครับนะน้ำจากนั้นเทปูนรองก้นหลุมก่อนนะครับนะเกี่ยให้เสมอกันเลยนะครับจากนั้นนั่นแหละครับนะเห็นไหมครับสังเกตดูเหล็กนั่นนะครับนะว่าจะไปยึดกันอยู่หมดเลยนะครับแล้วก็ตั้งระดับน้ำครับผมใช้เหล็กพาดยาวระหว่าง2เสานะครับนะแล้วตั้งระดับน้ำนะครับให้พอดีนะถ้าแบบนี้สูงต่ำก็ไม่สนแล้วครับนะมันก็คือมันจะได้ระดับน้ำพอดีนะครับนะจาก
จากนั้นมาเชื่อมส่วนที่เป็นประตูต่อเลยนะครับอันนี้ผมทำง่ายๆนะครับนะทำง่ายๆเลยนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะฮะเหล็กสี่เหลี่ยมเลยครับเชื่อมเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะฮะคือตอนนั้นเนี่ยตัวบ้านยังไม่เสร็จนะครับนะก็เลยต้องเชื่อมเป็นภาคสนามนิดนึงนะเชื่อมกันกลางดินกลางทรายเลยนะครับนะพยายามให้มันได้ฉากที่สุดนะครับนะทั้งที่รู้นะครับว่ามันจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ฉากเท่าไหร่นะเนื่องจากพื้นเนี่ยมันไม่เรียบนะครับพอพื้นไม่เรียบแล้วโอกาสที่จะเป๊ะๆนะครับยากนะครับนะครับใช้ตัวช่วยนะตัวนี้เป็นตัวจับฉากนะครับก็จับฉากแล้วแต้มไว้ก่อนเลยครับแต้มไม่ครบทุกอันเลยนะครับแล้วค่อยมาไล่อีกทีนึงสังเกตว่าจริงๆบางทีเนี่ยเชื่อมันมากก็ไม่ได้หรอกนะครับตัวฉากเนี่ยนะเราต้องใช้ฉากเหล็กอีกทีหนึ่งนะครับบางครั้งตัวจับฉากเนี่ยมันจับได้ฉากมั่งไม่ได้ฉากมั่งนะครับขาดนิดๆหน่อยๆนะครับสังเกตดูจะต้องจับทุกครั้งนะเราแค่แต้มไว้นะครับจากนั้นก็เอาเหล็กเส้นนะครับที่เหลือจากการทำคานนะครับนะเอามาตัดแล้วก็เอามาเชื่อมนะครับเชื่อมเป็นซี่ลูกกรงนะก็ใช้งานได้ครับนะเราประยุกต์เอาสิ่งใกล้ตัวที่มีเหลืออยู่นะครับนะเหลืออะไรก็เอาไว้นั้นนะครับนะแล้วก็จับมาใส่เลยครับก่อนใส่ต้องทาจาระบีนิดนึงนะครับนะเป็นอันเรียบร้อยครับนะแล้วคราวนี้ก็ประกอบกับของเดิมนะครับนี่ครับของเดิมนะของเดิมนี้ค่อนข้างหนักเลยครับหนักมากก็ลองไว้ก่อนนะครับเอาหาอะไรมาลองนะทำงานคนเดียวครับก็ลองแล้วก็เชื่อมนะอยู่นะครับทำวิธีนี้นะสินค้าที่ใช้ในคลิปนะครับสามารถหาได้ใน Shopee เลยนะครับตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับขอบคุณครับ